วัสดีค่ะเพื่อนพ้องน้องพี่ลูกๆหลานๆนะคะฟุ้งฟริ้งดุ้งดิ้งมาแล้วค่ะที่เห็นอยู่นี้เป็นดอกหน้าวัวนะคะอันนี้เอามาโชว์ให้สวยงามวันนี้จริงๆแล้วจะพาเพื่อนพ้องน้องพี่ลูกหลานนะคะไปชมดอกไม้พื้นเมืองดอกไม้ที่นิยมปลูกในท้องถิ่นของไทยเรานะคะบางชนิดก็สร้างรายได้ให้ผู้ปลูกมามากมายนะคะบางชนิดก็ปลูกเพื่อความสวยงามปลูกเพื่อบูชาพระปลูกเพื่อไว้เซลฟี่สวยๆขอเชิญติดตามรับชมนะคะดอกไม้พื้นบ้านของไทยและภาคพื้นอาเซียนไปค่ะไปชมกันตามด้วยชบาสีชมพูวันนี้ชูช่อสวยต้อนรับคุณแม่ไปหลายดอกเลยนะคะต้อนรับคุณแม่มาชมยามเช้าหลายดอกเลยทั้งดอกตูมดอกบานชูช่อสวยบานแฉ่งยิ้มชื่นอยู่หน้าบ้านเลยยิ้มหน่อยค่ะสวยค่ะชบาด่างนะคะหนูยังไม่บานหนูพร้อมจะบานตอนเส้นสายหน่อยชบาด่างซูมผิดที่กำลังจะแย้มบานนะคะอีกหน่อยก็ร่วงโรยเหมือนแม่ชบาผู้ใบด่างนะคะตกกลางร่มให้หน่อยกลางร่มให้น้องหน่อยสีสวยแสบตาเลยเป็นดอกชบาธรรมดานะคะแต่ว่าอันนี้เป็นพันธุ์ที่มีใบด่างค่ะใบสวยถ้าไปดูใบมันด้วยนะคะสวยมากค่ะลูกดาวกระจายดอกไม้พื้นเมืองของไทยขึ้นไปทั่วทุกทิศทุกแห่งที่เป็นผืนแผ่นดินสวยงามสวยงามค่ะลูกตามด้วยเซตของใต้ติ่งสีชมพูขยับมาอีกหน่อยก็จะเป็นใต้ติ่งสีม่วงยิ้มแฉ่งยามเช้านะคะนี่ค่ะต้อยติ่งสีขาวดอกใหญ่เชียวปลูกง่ายมากดอกใหญ่สีสวย
คะไล่มาทางนี้เป็นคุณนายแหวนเพชรนะคะคุณนายแหวนเพชรประเภทเดียวกับคุณนายตื่นสายนะคะแต่เธอจะบานทั้งวันเธอจะบานทั้งวันแล้วก็กรีบกลายนะคะกรีบกลายเหมือนกับเป็นแหวนเพชรหัวใหญ่ๆนะคะสวยมากนะคะแต่ตอนนี้เช้าอยู่มากแสงแดดยังมาไม่ถึงค่ะบ้านนี้อยู่ใกล้เขากว่าที่พระอาทิตย์จะขึ้นมาก็ต้องรอให้พ้นเหลื่อมเขาขึ้นมาก่อนนะคะนายแหวนเพชรวันนี้แดดดีบานกันเลยนี่ไงเป็นคู่นะคะถึงจะแดดทั้งวันมันก็จะบานอย่างนี้ล่ะค่ะมันจะสวยตรงที่มันบานแล้วก็มันดอกเต็มมากกว่าคุณนายตื่นสายนะคะแต่ยังไม่เห็นสีอื่นๆนะคะเห็นแต่สีแดงอมส้มนี่แหละค่ะสวยมากสวยจริงๆคุณนายแหวนเพชรแพงพวยได้รับการผสมพันธุ์ให้มีสีสันต่างๆนะคะแพงพวยสีชมพูตามด้วยชุดนี้ดาวมยุรีดอกดาวมยุรีสีม่วงขึ้นเป็นโกนะคะใส่กระถางไว้ประดับหน้าบ้านดาวมยุรีอีกมุมหนึ่งมองเห็นชัดกว่าดอกสีม่วงเกสรสีเหลืองสีขาวอยู่ตรงกลางนะคะมองใกล้ๆสวยค่ะดอกดาวมยุรีปลูกง่ายปลูกดีปลูกและสวยหาปลูกกันนะคะเพื่อนๆดอกเข็มสีชมพูใกล้ๆกันก็เป็นดอกเข็มสีแดงภูมิใจนำเสนอดอกเข็มป่านะคะสีส้มขึ้นเองตามธรรมชาติบริเวณนี้เคยเป็นป่าแล้วก็มาถมดินปลูกบ้านอยู่แต่โตและโกของมันยังมีรากอยู่นะคะสวยงามค่ะแต่อยู่หลังบ้านเข็มสีส้มเป็นพันธุ์ดั้งเดิมเลยนะคะสวยงามค่ะขึ้นเต็มต้นเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ขายไม่ได้ฝนตกมากก็แอบถ่ายอยู่ที่ชายคาค่ะวันนี้ไม่มีชายคาบ้านเลยต้องขยันมาตัดแต่งอย่าให้ต้นมันสูงนะคะถ้าสูงแล้วมันจะไปชนกับชายคาบ้านกลัวว่าจะมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอนะคะไต่ขึ้นไปบนหลังคาบ้านแต่เธอสวยมากอยากจะย้ายเธอไปอยู่หน้าบ้านเดี๋ยวจะลองมาเพาะกิ่งดูนะคะจะลองมาเพาะกิ่งแล้วก็ย้ายลงไปในกระถางดูสิเธอจะเป็นใจไปกับแม่ไหมคะดอกเข็มสีส้มแม่ดอกไม้ป่าไปด้วยกันกับแม่นะเดี๋ยวแม่จะมาเพาะพันธุ์ไปฝนตกค่ะที่ชายคาบ้าน
นกน้อยบินหาที่หลบฝนกันเป็นแถวยังค่ะฝนยังตกอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งตามที่เขาพยากรณ์อากาศนะคะเอาไว้สำหรับย้อนกลับมาที่ดอกเข็มสวยๆอีกรอบหนึ่งนะคะนี่ก็ไปใกล้ๆแล้วสีสันสวยมากหน้าบ้านมีเหลืองแดงชมพูหลังบ้านมีดอกเข็มสีส้มนะจ๊ะดอกพุทธัญญาสีขาวกำลังตูมก็จะบานแล้วค่ะตามด้วยดอกพุทธร้อยพวงมาลัยดอกพุทธสีขาวเป็นหอมกลับมาที่ดอกบานเย็นหนูชื่อดอกอะไรคะปลูกง่ายออกดอกทั้งปีแต่ไม่รู้จักชื่อหนูหนูชื่อดอกอะไรคะเพื่อนๆใครรู้จักชื่อดอกอันนี้ช่วยบอกให้หน่อยนะคะอันนี้ดอกเอื้องหมายนาค่ะเป็นดอกไม้ที่มีสีแดงนิยมปลูกไว้ตกแต่งเป็นแถวเป็นกลุ่มเพื่อทำให้ต้นไม้อื่นๆดูเด่นขึ้นนะคะฝนตกลงมาแล้วนี่ก่อนเอื้องหมายนาก็ไปก่อนนะอันนี้เป็นดอกหลิวนะคะหลิวสีม่วงนิยมปลูกเป็นกลุ่มเป็นหมู่นะคะไว้ตกแต่งต้นไม้อื่นๆเดี๋ยวนี้เห็นมีสีเหลืองด้วยนะคะอันนี้เป็นสีม่วงดูสวยกว่าสีเหลืองมันจะซอฟมันจะเข้ากับสีเขียวกลมกลืนกันมันจะดูไม่เด่นเหมือนสีม่วงอันนี้นะคะดอกลิ้วสวยค่ะลูกดอกหน้าวัวเป็นดอกไม้ที่นิยมปลูกเพื่อขายนะคะทางธุรกิจขายดีเลี้ยงง่ายอายุยืนนะคะอันนี้ได้รับจากเด็กๆนะคะมอบให้แทนความรักที่ห่างไกลเอาไว้ดูเล่น
รดน้ำเวลาว่างๆจะได้ไม่ว่างจะได้สดชื่นสวยไหมคะดอกหน้าวัว